ถบเขาใหญ่นะครับแรงเว้ยขาวมองไม่เห็นเขาเลยทางนู้นอ่ะเห็นไหมไม่เห็นเขาเลยเนาะวันนี้น้องข้าวทิพย์กับเจ้าต้นข้าวไม่ได้พาไปเที่ยวที่ไหนนะครับแต่พามาดูเกาะติดกระแสพายุโพดุลนะครับที่เขาใหญ่นะเขาใหญ่ก็อีสานเหมือนกันนะครับมาดูที่เขาใหญ่กันบ้างดูหมอกทางนู้นขาวไม่เห็นอะไรเลยเห็นไหมตกแรงตกตั้งแต่เช้านะครับแต่ตกหยุดเนี่ยเพิ่งมาแรงตอน5 โมงเนี่ยเนาะเขาใหญ่น้องกระทิบนี่ตามข่าวน้ำท่วมทุกวันเลยใช่ไหมตามข่าวน้ำท่วมทุกวันก็เลยอยากจะส่งบรรยากาศทางเขาใหญ่ให้เพื่อนๆได้ดูบ้างเนาะน้ำนองเลย
ปิดกระจกอุ้ยดูหมอกเห็นไหมโดนพายุปกคลุมแบบว่าเขาแบบมีแต่หมอกแล้วอะหมอกไอขึ้นมาดูดิไปนั่งกับเจ้ดิเข้าทิปถ้างั้นพ่อไม่พามานะโอ้ตรงนี้ปาริโอนะอันนี้ปาริโอเขาใหญ่ฝนตกก็มีคนมาเที่ยวอะไรอย่างนี้เลขมันเดินไหมเดินใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูสะพานดูสีกันไปเลยพูดต่อไปกันเลยสะพานหมูสีน้ำยังเท่าไหร่นะครับนี่ถึงแล้วเนี่ยพ่อจะพาดูสะพานถ้าแพนไปนี่แพนไปแพนไปนี่หน่อยกระแสน้ำสายนี้ก็มาจากเขาใหญ่โดยตรงเขาใหญ่อยู่ตรงใกล้ๆนี่เองระดับน้ำก็ไม่ได้ขึ้นอะไรมากก็ขึ้น
เดี๋ยวลงเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวลงเดี๋ยวหยุดอย่างนี้ทั้งวันเลย